ไอ้เหี้ยออกตัวปึ๊กกล้วยหมาเอ้ยทำกูได้ปวดเลยนะในตรงนี้นะ เอาตัวไหน เออ ปากยาวเลยอ่ะเฮ้ยปลามีหนานะเนี่ย อะไรนะ ปลาหนาก็ได้เนี่ยสวยดูเลยหมดตอนเช้าแต่แป๊บแล้วหมดวันก็เลยเหม็นตะกุดมาอยู่กับหนูนะคะยกขึ้นหวบ เรียบร้อย